สวัสดีครับมาถึง EP ที่102กันแล้วนะครับผม EP ที่102นี้เรามาทเรามาสร้างรูปสไตล์นี้กันดีกว่าครับผมว่าแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับผมสำหรับเรื่องเส้นผ่าที่เราจะไล่ใน EP 102นี้ผมได้ทำการสร้างไว้ก่อนแล้วนะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูวิธีการทำเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ใน Tip and Trick นะครับผมตอนนี้เราก็จะมาเริ่มสร้างรูปเหมือนตัวอย่างนี้กันเลยครับเริ่มแรกมาที่เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับผม Ellipse Tool เนี่ยครับทำการสร้างวงกลมขึ้นมาจากนั้นกด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วลากไปทางขวามือเพื่อทำการทำซ้ำรูปวงกลมของเราขึ้นมานะครับทำการเปลี่ยนสีวงกลมของเรานะครับสำหรับรูปนี้ให้เป็นสีเหลืองกับสีชมพูนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยให้เป็นสีฟ้าแล้วกันครับข้างนอกก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็เลือกรูปทั้งสองนะครับผมมาที่ Object นะครับมาที่ Blend นะครับผมมาที่ Make นะครับผมเพื่อทำการ Blend รูปเข้าด้วยกันแล้วก็มาเลือกรูปที่เบนกับเส้นผ่านนี้พร้อมกันนะครับมาที่ Object อีกครั้งหนึ่งมาที่ Blend นะครับมาที่ Repeat Spline นะครับผมวงกลมที่เราได้สร้างไว้เมื่อกี้ก็จะไล่ไปตามเส้นผ่านของเรานะครับมาที่ตรง Tool Blend Tool นี้นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับแล้วก็เลือก Specific เลือกอันด้านล่างกันดีกว่าครับผม Specify Distance นะครับผมเพื่อจะทำการเบนเข้าให้เป็นรูปนี้เลยครับผมกดปุ่มโอเคครับจากนั้นมาที่ Effect ครับผมมาที่ Distort and Transform มาที่ Punker and Bolt เนี่ยครับทำการขยับไปทางขวามือนะครับเขาจะได้สร้างเป็นกลีบดอกไม้ให้เราขึ้นมาครับผมเลือกปรับตามที่เราชอบได้เลยครับอันนี้ก็อาจจะใหญ่ไปนะครับลองปรับสัก4อันนี้ผมคิดว่ากำลังดีแล้วนะครับถ้าเกิดพอใจแล้วก็กดปุ่มโอเคครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมสำหรับการสร้างภาพสไตล์นี้ถ้าเกิดยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะครับผมสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบยังไงนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ